เอาล่ะเจ้าตัวเล็กวันนี้แหละที่ข้าจะเดินผ่านห้องนั่งเล่นไปได้โดยไม่เจ็บตัวจะรีบไปไหนแล้วเจ้าจิ๋วทางนี้มันกว้างนะแต่ข้าว่าตรงนี้แหละที่น่าอยู่ที่สุดโอ้ย่อเจ้าโต๊ะขี้แกล้งนี่ข้าพยายามจะเดินผ่านไปอย่างสงบนะหลบหน่อยได้ไหมข้าก็แค่อยากมีเพื่อนคุยด้วยตรงนี้เห็นเจ้าเดินผ่านมาก็เลยอยากเล่นด้วยนิดหน่อยเองนะไม่เอาแล้วข้าต้องไปถึงโซฟาให้ได้ก่อนที่ความอดทนจะหมดไปนะเจ้าไม้หน้าตายฮึบซ้ายนิดขวาหน่อยอะเกือบไปแล้วไม่ล่ะเกือบโดนต้อนซะแล้วแหมความพยายามสูงดีนี่แต่ข้าว่าตรงนี้เหมาะกับเจ้ามากกว่านะลองดูอีกทีสิเกือบไปแล้วนี่เจ้าแอบวางกับดักไว้ใต้พรมใช่ไหมเนี่ยโกงชัดๆเลยข้าไม่ยอมแพ้หรอกนะความมุ่งมั่นของนิ้วก้อยคนนี้มันมีมากกว่าที่เจ้าคิดยกโอ้โหสงสัยวันนี้ต้องยอมปล่อยให้ผ่านไปก่อนละมั้งเนี่ยเก่งไม่เบานะเจ้าตัวเล็กฮ่าในที่สุดเห็นไหมล่ะข้าบอกแล้วว่าไม่มีอะไรมาขวางทางผู้กล้าคนนี้ได้สนุกจังเลยไว้คราวหน้าผ่านมาใหม่นะเจ้าตัวเล็กข้าจะรอแกล้งรอเล่นด้วยใหม่